ไข่คือจุดศูนย์กลางของสรรพสิ่งไข่คือต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตไข่คืออารยธรรมแห่งการกินใครๆก็ชอบไข่ผมก็ชอบครับนอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังหาซื้อได้ง่ายเมนูอาหารก็อร่อยไข่1 ฟองให้พลังงาน80กิโลแคลอรี่ประกอบไปด้วยแร่ธาตุวิตามินที่ช่วยในการทำงานของสารสื่อประสาทในสมองคุณทำให้คุณมีความจำที่ดีขึ้นจะพูดอะไรต่อนะผมลืมวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องไข่ครับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับบางคนบอกว่าเรื่องขนาดนั้นไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วขนาดของไข่มีผลต่อระยะเวลาการต้มไข่ครับยิ่งใหญ่ก็ยิ่งใช้เวลานานกว่าไข่เบอร์อื่นๆครับทุกท่านครับไข่เบอร์5นั้นเล็กที่สุดส่วนใหญ่ที่สุดคือเบอร์0ส่วนวิธีดูความสดของไข่ให้เอามือลูบไข่ต้องมีความนวลเคลือบที่ผิวไข่เปลือกไข่ต้องสากเอาละครับผมจะมาสอนเทคนิคการต้มไข่ให้ถึงจุดสุดยอดจนมีความสุขอย่างที่เราต้องการขั้นตอนแรกล้างไข่ก่อนครับต้มน้ำจนเดือดใส่เกลือหรือน้ำส้มสายชูจะทำให้ไข่แกะเปลือกง่ายขึ้นเพราะการเติมเกลือทำให้น้ำในไข่ขาวนั้นถูกออกโมซิสออกมาทำให้ไข่มีการหดตัวลงเล็กน้อยใส่ไข่ลงไปตอนน้ำเดือดอย่าโยนไข่นะครับถ้ากลัวน้ำร้อนลวกก็จับใส่กระชอนแล้วโยนลงไปได้นะครับสุภาพบุรุษต้มไข่4 นาทีไข่แดงยางมะตูมต้มไข่6 นาทีไข่แดงเป็นสีส้มกำลังดีต้มไข่8 นาทีไข่ต้มสุกทั้งใบไข่แดงสุกจะเป็นสีส้มต้มไข่10 นาทีไข่ต้มสุกมากทั้งใบไข่แดงสุกมากเอาลงไปแช่น้ำเย็นเพื่อไม่ให้ความร้อนวิ่งเข้าหาไข่แดงก่อนกินอย่าลืมปอกวิธีปอกไข่ใช้ช้อนกระเทาะเปลือกรอบๆแล้วใช้มือค่อยๆลอกออกเปลือกไข่จะหลุดออกมาง่ายๆเห็นไหมล่ะครับมีอีกวิธีหนึ่งเท่มากครับโชว์เพื่อนได้แต่จะสำเร็จหรือไม่เป็นอีกเรื่องปอกหัวปอกท้ายและเป่าเสร็จแล้วหั่นไข่ให้สวยโดยการใช้ด้ายเย็บผ้ามาหั่นไข่ถ้าไม่มีแม็กบุ๊กก็ใช้เขียงถ้าไม่มีเขียงก็ใช้แม็กบุ๊กแต่ถ้าขี้เกียจก็มีดเถอะครับท่านเป็นอย่างไรบ้างครับกับเรื่องไข่วันนี้พบกันใหม่ตอนหน้าครับช่วงนี้อากาศเป็นพิษรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกท่านบาย